มื้อนี้เนาะสิพาเขาไปเบิ่งอยู่ทางร้านในเด้อพี่น้องเด้อตัดขมืดคือเก่าอีกเนาะฟ้ายางขึ้นไปเด้อบัดนี้ยางไปขับบ่ไกลออกเนาะเนาะได้เนี่ยไก่ก็สั่นซะป้าเขาไปเบิ่งเนาะไงดีเลยพี่น้องเลยน้ำตกเอาว่าเนาะออกร้านในนี่คือมีน้ำไอ้น้ำเนาะไอ้น้ำลายเป็นว่าเปียกนะโอ้เนาะนี่มันตัดเชื้อเลยดิเด้อตัดเชื้อกับตัดกระมือเนาะมาเจอกันเนาะสุดยอดเนาะความงามเนาะเขามาทางหลังในโอ้สุดยอดไรมาเที่ยวน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ